คือมีหลายคนถามผมเขาว่าโอเคตอนเนี้ยเขาพร้อมแล้วที่จะลงทุนกับการแต่งตัวเนาะเขาควรจะซื้ออะไรเป็นอย่างแรกผมอยากจะบอกเขาครับว่าไปซื้อหนังสือฮะไม่ใช่เสื้อผ้า A History of Men Fashion Fantastic Man Making the Cut What Artists Wear How to Be a Man Men and Style Men's and Manner True Style ถ้าทัศนคติไม่ดีหรือว่าวิธีคิดไม่ผ่านเนี่ยก็คือเลิกคุยเลยฮะ A Man and His Watch Dressing the Man Sharp Suit นะครับ Gentleman ฮะ Men of Style Amentora The Well Dressed Gentleman Handbook of Style Icon of Men Style Vintage Menswear เนาะ Aloha หนังสือประเภทสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจในสไตล์นะคือหนังสือชีวประวัติหนังสือประวัติศาสตร์หรือหนังสืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สไตล์แมนนวลสวัสดีครับอเมริกันโนเทสครับก็ขอโทษที่หายไปนานนะฮะแต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วครับผมกับประเด็นในวันนี้นะฮะหนังสือปูพื้นฐานเพื่อสร้างสไตล์ส่วนตัวนะครับคือมีหลายคนถามผมเขาว่าโอเคตอนเนี้ยเขาพร้อมแล้วที่จะลงทุนกับการแต่งตัวเนาะเขาควรจะซื้ออะไรเป็นอย่างแรกผมอยากจะบอกเขาครับว่าไปซื้อหนังสือฮะไม่ใช่เสื้อผ้าเพราะว่าการลงทุนกับความรู้เนี่ยมันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเลยครับแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยทั้งประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดเงินในการลงทุนครั้งต่อไปนะฮะคือผมจะขอพูดถึงเฉพาะหนังสือที่ผมอ่านจริงๆเท่านั้นนะครับแล้วก็จริงอยู่ครับที่รสนิยมเนี่ยมันอาจจะสอนกันยากนะแต่ผมว่ามันฝึกกันได้ฮะเพราะว่าก่อนที่เราจะแยกแยะได้เนี่ยว่าอะไรดีอะไรไม่ดีหรือว่าอะไรที่เหมาะกับเราหรือเปล่าเนี่ยครับเราจำเป็นจะต้องมีความรู้พื้นฐานซะก่อนฮะซึ่งหนังสือตัวไปนี้เนี่ยจะช่วยเราได้นะครับคืออย่างน้อยเนี่ยมันก็เคยช่วยปูพื้นฐานให้กับผมมาแล้วนะฮะหนังสือจำพวกแรกเลยฮะที่ผมอยากจะแนะนำเนาะคือผมจะขอเรียกมันว่าหนังสือเสริม mindset ละกันนะครับคือมันจะจักรจี้นิดนึงนะฟังแล้วยังกับไลฟ์โค้ชอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจริงตามนั้นเลยครับตรงที่ว่า mindset หรือว่าทัศนคติและวิธีคิดเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญที่สุดเลยฮะไม่ว่าเราจะเริ่มทำอะไรก็ตามเนาะเพราะถ้าทัศนคติไม่ดีหรือว่าวิธีคิดไม่ผ่านเนี่ยก็คือเลิกคุยเลยฮะโอเคเล่มแรกนะครับที่ผมชอบมากเลยเนี่ยคือ Men and Style ครับผมเขียนโดยเดวิดคอ g กินส์นะครับผมจริงๆแล้วเล่มนี้เนี่ยผมเคยแนะนำไปแล้วนะในคลิปที่ชื่อว่า9ร้านที่ผมเลือกนะฮะแต่ว่าจะแนะนำอีกทีเพราะว่ามันเป็นหนังสือที่เมื่อกลับมาอ่านกี่ครั้งเนี่ยผมก็ได้ไอเดียใหม่ๆทุกครั้งเลยนะครับคือหัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้เนี่ยเดวิดคอ g กินส์เนี่ยเขาชวนผู้อ่านไปหาคำตอบครับว่าการแต่งตัวเนี่ยมันสำคัญยังไงและทำไมคนคนนั้นเนี่ยถึงแต่งตัวแบบนั้นคือมันเป็นหนังสือที่เดินเรื่องนะครับด้วยบทสัมภาษณ์นะฮะที่คอ g กินส์เนี่ยถามเพื่อนๆของเขานะครับในประเด็นต่างๆเนาะอย่างเช่นตอนเด็กๆเนี่ยคุณแต่งตัวยังไงพ่อของคุณแต่งตัวยังไงปู่ของคุณแต่งตัวยังไงพ่อคุณมีกฎในการแต่งตัวไหมหรือว่าคุณใส่อะไรในวันแต่งงานทฤษฎีในการแต่งตัวของคุณคืออะไรนะครับซึ่งความน่าสนใจเนี่ยมันอยู่ที่คำตอบของเราเพื่อนของเขานี่แหละครับคือเพื่อนของเขาเนี่ยมีตั้งแต่นักเขียนนะฮะคนทำงานเบื้องหลังในวงการแฟชั่นไปจนถึงศิลปินนะครับอย่างเช่นเกรนโอไบรอันนักเขียน Interview Magazine ของแอนดี้วอร์ฮอลในยุคประมาณ 70 นะครับมีจีบรูซบรอยเออร์นักเขียนแล้วก็เขาเป็น Menswear Historian ด้วยมีนิกซูลิแวนที่เป็นแฟชั่นเอดิเตอร์ของ Esquire นะฮะเพื่อนๆหลายคนของเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะแต่ว่าดีกรีเนี่ยน่าสนใจมากอย่างเช่นบางคนเนี่ยก็เป็นแฟชั่นดีเรคเตอร์ของ United Aero and Sun นะครับบางคนเป็น founder ของ Hodinkee นะครับแล้วก็บางคนก็เป็นศิลปินที่ร่วมเขียนบทในหนังเรื่อง The Grand Budapest ของเวส แอนเดอร์สันนะฮะไปจนถึงศิลปินที่ออกแบบคอสตูมให้กับ New York City Ballet เนาะคือแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่สนใจแค่เสื้อผ้าครับแต่ว่าเขาทำงานอย่างอื่นด้วยแล้วก็มันทำให้คำตอบเนี่ยหลากหลายแล้วก็มีมิติที่มันไม่ได้หมกมุ่นอยู่แค่กับเสื้อผ้าอย่างเดียวนะฮะคือผมรู้สึกว่าเล่มนี้เนี่ยมันชวนให้เรามองสไตล์ครับในมุมที่ลึกลงไปไม่ใช่แค่การเล่นแต่งตัวแต่การแต่งตัวเนี่ยมันยังสะท้อนถึงการเลี้ยงดูมันยังสะท้อนถึงการเติบโตของแต่ละคนแล้วก็สะท้อนถึงค่านิยมที่คนแต่ละคนเนี่ยยึดถือนะครับมันแฝงไปด้วยความหมายไว้ในนั้นทั้งหมดเลยเนาะมีบทหนึ่งที่ผมชอบมากมันชื่อว่า Tie and the Meaning of Things นะฮะคือที่ในบางสังคมเนี่ยสีของเน็กไทมันยังมีความหมายอยู่นะเหมือนกันกับที่ตัวผู้เขียนก็คือตัวเดวิดคอ g กินส์เองเนี่ยฮะเคยโดนทักกันนะครับว่าเฮ้ยเป็นศิษย์เก่าอีตันหรือเปล่าเพราะว่าใส่เนคไทสีเดียวกับสถาบันนั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเมื่อไม่แน่ใจเนี่ยเดวิดคอ g กินส์นะครับเขาถึงเลือกใส่นิตไทเสมอดีครับเล่มนี้ดีเลยมันชวนคิดมากๆครับว่าสไตล์ไม่ต้องมองหาที่ไหนไกลหรอกครับ
แค่ขุดลงไปในรากของตัวเองแล้วก็ขุดให้มันลึกพอฮะเราก็จะรู้จักที่มาของตัวเองและเมื่อนั้นเราก็จะเห็นทุกอย่างชัดเจนขึ้นนะครับโอเคเล่มต่อมาฮะคือเมื่อพูดถึงเดวิด คอกกินส์แล้วก็ต้องพูดถึงอีกเล่มหนึ่งด้วยนะครับ Men's and Manner คือเล่มที่แล้วนะครับผมมันทำให้เราเป็นคนที่แต่งตัวดีด้วยความเข้าใจใช่ไหมฮะแต่ว่าเล่มนี้เนี่ยมันทำให้เราเป็นคนที่แต่งตัวดีแล้วก็มีมารยาทด้วยนะครับคือผมชอบตรงที่มันเป็นเล่มที่พูดถึงมารยาทแบบ old fashion ที่ประยุกต์เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยของเราแล้วนะฮะครอบคลุมหลายประเด็นมากเลยอย่างเช่นการให้ทิปในบาร์ในโรงแรมการสั่งเครื่องดื่มการออกเดทเงี้ยการไปปาร์ตี้การเดินทางเนาะมีบทที่พูดถึงสปอร์ตโค้ดแล้วก็แบล็กไทแล้วก็การกรูมมิ่งเอาไว้ด้วยนะฮะคือมันเป็นบทความที่เขียนได้อย่างฉลาดอ่านง่ายแล้วก็เต็มไปด้วยไหวพริบเลยนะครับเล่มนี้นะครับอีกเล่มหนึ่งคราวนี้เปลี่ยนนักเขียนบ้างเล่มต่อมา Core Classic Menswear สายใส่สูทผูกไทเนี่ยน่าจะคุ้นตากันดีนะครับ True Style The History and Principle of Classic Menswear นะครับเขียนโดย G. Bruce Boyer นะฮะมันเป็นเล่มที่ old school มากๆแล้วก็สละสลวยมากๆคือมีแทบทุกอย่างที่คนอยากจะเริ่มต้นใส่สูทผูกไทอยากจะรู้นะครับอย่างเช่นเรื่องของAscot เรื่อง Bow Tie เรื่อง English Look เรื่อง Evening Dress Ivy Style Italian Style ไปจนถึงเรื่องการ Mixing Pattern นะฮะแต่มีข้อคิดหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากจากหนังสือเล่มนี้นะฮะคือเขาบอกว่าเสื้อผ้าเนี่ย never shut up คือเสื้อผ้ามันไม่เคยเงียบเลยครับแม้ว่าคุณจะตั้งใจใส่ตัวนั้นมาหรือเปล่าคือมันจะเป่าประกาศถึงจุดยืนและก็ความหมายที่แฝงเอาไว้อยู่เสมอนะฮะคือจริงครับว่าอย่าตัดสินคนจากภายนอกใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าเราอาจจะตัดสินคนคนหนึ่งจากเสื้อผ้าที่เขาใส่ทั้งที่ยังไม่ได้คุยกับเขาเลยสักคำดังนั้นนะฮะก่อนออกจากบ้านเนี่ยก็เลือกให้ดีนะครับคือข้อดีของเล่มนี้คือหนังสือของ G. Bruce Boyer เนี่ยครับอ่านง่ายนะครับเขาเล่าเรื่องสนุกนะแต่ความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยคือผมรู้สึกว่าเขาเขียนมันขึ้นมาจากแพชชั่นที่เขามีต่อสไตล์การแต่งตัวแบบนี้จริงๆนะฮะคือมันเป็นความหลงใหลอย่างแรงกล้าเลยนะครับซึ่งดีนะฮะแต่บางครั้งอ่านไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นบทความที่สรรเสริญการใส่สูทผูกไทอย่างมากๆนะฮะซึ่งในความเห็นของผมเนี่ยการแต่งตัวมันยังมีหลายแบบหลายสไตล์ที่น่าสนใจนะครับการใส่สูทผูกไทเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในนั้นแล้วมันไม่ใช่คำตอบของทุกอย่างนะฮะแต่มันก็ยังเป็นเล่มที่แนะนำอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันคือองค์ความรู้ที่มาจากนักเขียนที่ศึกษาเรื่องนี้เนี่ยมันนานแล้วก็มีความหลงใหลในสไตล์นี้อย่างแรงกล้าจริงๆนะฮะมาถึงเล่มนี้นะฮะเล่มที่ผมชอบมากๆนะครับ How to be a man A Guide to Style and Behavior for the Modern Gentleman นะฮะเขียนโดยเกลน โอไบรอันนะครับซึ่งเกลนเนี่ยเป็นนักเขียนที่เคลวินไคลน์นะฮะเคยเปรยเอาไว้เลยนะครับว่าเขาคือโสเครติสแห่ง Popular Culture เลยนะคือพออ่านดูแล้วเนี่ยครับผมถึงได้รู้เลยว่าโอ้โหเล่มนี้มันเก่าเกมกวนตีนมากมันเป็นบทความที่เขียนขึ้นมาอย่างมีสไตล์จริงๆนะครับลีลาเนี่ยคือเหนือชั้นน่ะแล้วก็แองเกิลที่ตัวเกลนนำเสนอในแต่ละประเด็นเนี่ยคือรู้เลยว่าเขาไม่ได้มองสไตล์หรือว่าแฟชั่นเนี่ยแค่แคบๆแบบที่แค่เลือกเสื้อผ้ามาใส่ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะแต่มันเป็นการมองสไตล์ที่เชื่อมโยงไปถึงการวางตัวในสังคมแล้วก็สะท้อนถึงวัฒนธรรมของมนุษย์นะครับคือดูประเด็นที่เขาเขียนนะฮะอย่างเช่นนะฮะ how to be a man เนี่ยhow to not look stupid how to have a style how to be formal how to be polite how to be an individual ไปจนถึงบทความที่แสดงทัศนะในเรื่องสไตล์สูทเนคไทนะครับเรื่องการกินดื่มเรื่องการวางตัวไปจนถึงเรื่องรสนิยมนะคือมันเยอะมากแล้วก็ลึกมากๆนะฮะคือไม่ว่าคุณจะชอบการแต่งตัวหรือเปล่าเนี่ยคือเล่มที่ผมอยากให้อ่านนะเพราะว่ามันคือบทความเชิงศิลปะวัฒนธรรมที่มาจากนักเขียนที่คลุกคลีอยู่กับ pop culture มาหลายสิบปีครับผ่านมาหมดแล้วฮะตั้งแต่ยุค pop art ของแอนดี้วอร์ฮอลนะครับผ่านยุค 70-80 อันบ้าคลั่งไปจนถึงยุค MTV เนาะซึ่งตัวเกลนเองเนี่ยครับเขาเพิ่งมาเสียชีวิตในปี 2017 นี่เองนะฮะส่วนเล่มนี้เนี่ยเขียนขึ้นมาในปี 2011 นะครับตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นหิ้งคลาสสิกไปแล้วนะฮะดูคนที่เขามาเขียนคำนิยมให้ซะก่อนนะมีเคทมอสมีทอมฟอร์ดเนี่ยมีเคลวินไคลน์อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมให้ทอมฟอร์ดขายเล่มนี้แล้วกันนะคือทอมฟอร์ดบอกว่า How to be a man คือคำชี้แนะที่ฉลาดหลักแหลมนะครับสำหรับสุภาพบุรุษยุคใหม่มันเปี่ยมด้วยอารมณ์ขันเนาะข้อมูลเหลือล้นลูกล้อลูกชนล้นเหลือความผิดหวังเดียวของผมคือผมหวังว่าจะได้แอบบ้างว่าผมเป็นคนเขียนเล่มนี้ซะเองนะฮะ
คือพูดง่ายๆคือทำไมเขาไม่เขียนอะไรแบบนี้ได้เองนะครับเล่มนี้เป็นเล่มที่ควรอ่านมากๆเลยนะฮะแต่ผมต้องบอกก่อนนะฮะว่าผมเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยกับทุกประเด็นใน4เล่มที่ผมพูดไปนะฮะคือต้องเข้าใจก่อนว่าแต่ละเล่มเนี่ยมันถูกเขียนขึ้นมาในยุคสมัยที่ต่างกันนะครับมีทัศนคติที่คนในสังคมตอนนั้นยึดถือที่ต่างกันเนาะดังนั้นแล้วในบางเล่มเนี่ยมันอาจจะยังมีค่านิยมแบบเหมือนเป็นแบบสังคมชายเป็นใหญ่ประมาณนั้นนะฮะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมเองไม่ชอบเนาะนั่นแหละครับคือบางครั้งมันก็แอบสะท้อนสิ่งเหล่านั้นเนี่ยผ่านการกระทำผ่านสิ่งที่เขาทำผ่านธรรมเนียมปฏิบัติที่แฝงมาต่อกันมาเนาะอย่างง่ายๆเลยฮะเช่นการใช้คำว่า gentleman เนี่ยซึ่งสมัยก่อนเนี่ยครับมันอาจจะฟังดูโอเคนะแต่ว่าเมื่อผมได้ยินคำนี้ในยุคนี้เนี่ยคือต้องยอมรับตามตรงว่าผมรู้สึกจักรจี้นิดหนึ่งนะแล้วก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเรายังควรใช้คำที่มันแบ่งแยกเพศแบบนี้อยู่หรือเปล่าอย่างเช่นคำว่าแบบ ladies and gentlemen อย่างเงี้ยท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีอย่างเงี้ยคือในยุคที่ความหลากหลายทางเพศเนี่ยครับมันมีหลากหลายมากกว่าแค่ชายหญิงนะแล้วก็ทุกเพศเนี่ยเขาควรจะเท่ากันจริงๆนะครับไม่ใช่แค่ชายเป็นใหญ่เพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยอย่างบางสายการบินนะฮะเวลาเขาประกาศบนเครื่องบินเดี๋ยวนี้นะครับเขาเลิกใช้คำว่า ladies and gentlemen ไปแล้วนะฮะแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆเนาะอย่างเช่นการใช้ถ้อยคำอย่างเงี้ยแต่ผมว่ามันเป็นก้าวแรกที่น่าสนใจเลยนะที่เราจะเริ่มมองสังคมผ่านแว่นที่มองเห็นว่าคนทุกเพศทุกวัยนั้นเท่ากันจริงๆก็ขอให้อ่านด้วยความเข้าใจในยุคสมัยแล้วก็อ่านอย่างมีวิจารณญาณด้วยนะครับโอเคครับมาถึงกลุ่มที่2นะฮะผมขอเรียกมันว่าหนังสือปูพื้นฐานแล้วกันนะครับเล่มแรกเลยนี่ Dressing the Man นะฮะเขียนโดยอลันฟรัสเซอร์เล่มนี้คลาสสิกคือผมอ่านเล่มนี้ตอนที่ผมไม่รู้อะไรเลยนะเกี่ยวกับการใส่สูทผูกไทแล้วก็พบว่ามันเป็นเล่มที่ให้ข้อมูลดีมากนะครับคือผมชอบตรงที่ว่าเขาไม่ได้อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาเลยว่าสูตรคืออะไรแต่ว่าเขาจะเริ่มจากการปูพื้นฐานให้คนอ่านเข้าใจพัฒนาการโดยสังเขปของการแต่งตัวในสไตล์นี้ก่อนนะฮะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยแล้วก็ปูพื้นฐานเรื่องการใช้สีบนเครื่องแต่งกายทำให้คนอ่านเนี่ยเข้าใจเรื่องของ proportion หรือว่าสัดส่วนของสูทที่ส่งผลต่อซิลูเอตโดยรวมของคนใส่แล้วก็ไปจนถึงเรื่องการ matching pattern ของเสื้อเชิ้ตเนคไทหรือว่าแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยก่อนที่จะเข้าเรื่องว่าสูทเนี่ยแบบต่างๆมันเป็นยังไงคือผมชอบเลยนะเพราะว่ามันทำให้เราเห็นภาพกว้างก่อนแล้วก็จริงๆแล้วเรื่องสีเนี่ย proportion balance หรือว่าการมองภาพใหญ่เนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะฮะในการนำไปประยุกต์กับการแต่งกายแบบต่างๆเนาะซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นคัมภีร์สำหรับผู้เริ่มต้นที่ดีเลยนะครับคือมีประเด็นหนึ่งนะฮะที่อลันฟัสเซอร์เสนอไว้นะแล้วผมว่าน่าสนใจดีนั่นคือการแมทสีเสื้อผ้านะครับให้เข้ากับสีผิวแล้วก็สีผมเนาะเพื่อดึงความสนใจให้คู่สนทนาเนี่ยมาโฟกัสที่ตัวตนของเราไม่ใช่ไปโฟกัสที่เสื้อผ้าของเราพูดง่ายๆคือฟัสเซอร์เนี่ยครับเขาเชื่อว่าการแต่งตัวที่ดีมันคือการแต่งตัวที่เสื้อผ้าเนี่ยต้องไม่แย่งซีนจากตัวตนการที่คนคนหนึ่งเดินมาแล้วเราเห็นเนคไทของเขาก่อนที่จะเห็นหน้าเขาเนี่ยกระทั่งว่ามาคุยกันแล้วเนี่ยเราก็ยังโฟกัสที่เนคไทของเขามากกว่าที่หน้าเขาเนี่ยครับนั่นแสดงให้เห็นว่าการแต่งตัวของเขาเนี่ยมีบางอย่างที่เรียกความสนใจมากเกินไปเนาะซึ่งมันเป็นหลักการที่ผมว่าน่าสนใจดีนะฮะแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมดนะครับคือผมเชื่อว่าไม่ผิดนะที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะแต่งตัวโดยให้เสื้อผ้าเด่นกว่าตัวเขาแค่ขอให้แน่ใจนะครับว่าเขาทำอย่างมีจุดประสงค์แล้วก็รู้ตัวว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่นะครับแต่ว่าสำหรับมือใหม่เนาะลองอ่านไว้พิจารณาก็สนุกดีนะฮะไม่อยากให้เชื่อทุกอย่างในเล่มนี้เพราะว่าบางข้อมูลเนี่ยมันอาจจะล้าสมัยไปแล้วเหมือนกันนะครับเมื่อเทียบกับเอสเตติกหรือว่ารสนิยมของคนในยุคนี้นะครับโอเคครับเล่มต่อมานี่ Gentleman ฮะเขียนโดยเบอร์นฮาร์ด รัสเซลนะครับก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ยอดนิยมที่หาได้ไม่ยากนะแล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลอยู่เรื่อยๆนะฮะคือผมเชื่อแน่ว่าหลายๆคนน่ะมีแหละเล่มนี้คือเล่มนี้มันดีตรงที่ว่ามันไม่ได้พูดถึงแค่เสื้อผ้านะครับแต่ว่ามันจะลงลึกไปถึงเรื่องของการกรูมมิ่งการเก็บหนวดเคราการตัดแต่งทรงผมไปจนถึงการทำเล็บเนาะคือละเอียดอ่อนมากแล้วก็ผมชอบนะเพราะว่าเรื่องกรูมมิ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผู้ชายหลายคนเนี่ยคือมองข้าม
น่าเสียดายมากนะครับแต่งตัวดีมากเลยแหละแต่ว่าสุขภาพผิวเนี่ยแย่มากเล็บเนี่ยสกปรกมากไม่ดูแลตัวเองเลยอย่างเงี้ยคือเล่มนี้เนี่ยคือเป็นการให้ข้อมูลเกือบทุกแง่มุมของการแต่งกายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใส่สูทในเมืองเนาะการใส่ไปเดินป่าล่าสัตว์แบบผู้ดีอังกฤษสมัยก่อนเลยหรือว่าข้อมูลที่เกี่ยวกับไวท์ไทแล้วก็แบล็กไทก็มีอย่างครบถ้วนนะครับคือผมเนี่ยมักจะใช้2เล่มนี้เปรียบเทียบกันเมื่อต้องการอ้างอิงข้อมูลบางอย่างอย่างเช่นต้องทำเสื้อที่เกี่ยวกับไวท์ไทหรือว่า morning dress อย่างเงี้ยก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยเขาใส่ยังไงวะเพราะว่าdress code ที่มัน strict ขนาดนี้เนี่ยมันมีข้อบังคับที่ชัดเจนนะครับ2เล่มเนี่ยก็ช่วยได้เลยจริงๆมันยังมีอีก2เล่มนะที่ผมเนี่ยมักจะใช้ในการเปรียบเทียบกันเหมือนกันเล่มแรกเนี่ยคือ The Well Dressed Gentleman Pocket Guide นะครับผมเล่มนี้เขียนโดยออสการ์เลเนสนะฮะส่วนอีกเล่มหนึ่งนี่ก็คือ Handbook of Style นะครับของ Esquire เล่มจากเล่มนี้ก่อนคือเล่มนี้มันเป็นตำราเล็กๆเนาะที่เขียนขึ้นในปีประมาณ1998นะฮะมันก็คือข้อมูลที่คล้ายกับเล่มอื่นๆในฉบับย่อส่วนนั่นแหละครับผมแต่ว่ามันมีข้อสังเกตหนึ่งที่อยากจะให้ดูคือในเล่มนี้เขาจะแยกเขาเรียกว่าโฟพานะผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าเนาะคือพูดง่ายๆมันคือ social error ครับมันคือสิ่งที่เขาไม่ทำกันคือแยกเอาไว้ในแต่ละหัวข้อด้วยอย่างเช่นในหัวข้อเข็มขัดเงี้ยครับก็จะมีสิ่งที่เขาไม่ทำกันก็คือการใส่เข็มขัดกับใส่สายเอี้ยมในเวลาเดียวกันซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยนะคือเลือกเอาสักอย่างเพราะว่าฟังก์ชันมันตีกันอยู่แต่มันก็มีโฟพาบางอย่างที่ผมไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะครับอย่างเช่นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคือการใส่สูทฟอร์มอลกับกางเกงขาเบิ้ลอย่างเงี้ยเฮ้ยหรือว่าแบบใส่สูทดับเบิลเบรสกับกางเกงขาไม่เบิ้ลอย่างเงี้ยซึ่งผมงงนะว่าทำไมจะทำไม่ได้ฮะเพราะว่าคือโอเคนะถ้าฟอร์มอลสูทที่เขาพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงชุดทักซิโดใช่ครับเราไม่ใส่แจ็คเก็ตทักซิโดกับกางเกงขาเบิ้ลแต่ถ้าฟอร์มอลสูทที่หมายถึงเนี่ยคือสูทที่ฟอร์มอลเฉยๆเนี่ยผมว่ายุคนี้ครับเราใส่กับกางเกงขาเบิ้ลได้นะหรืออย่างเช่นการใส่ดับเบิลเบรสกับกางเกงขาไม่เบิ้ลเนี่ยคือจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ผมทำบ่อยมากนะครับและคนเขาก็ทำกันนะคือแฟชั่นตอนนี้มันมีหลากหลายมากกว่าช่วงเวลาที่ตำรานี้ถูกเขียนขึ้นไปแล้วนะครับสิ่งที่จะบอกก็คือว่าตำราพวกนี้มันถูกเขียนขึ้นในแต่ละยุคสมัยเนาะที่มีค่านิยมแล้วก็แฟชั่นที่ต่างกันดังนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ต้องเชื่อทุกอย่างก็ได้นะครับอีกเล่มหนึ่งคือHandbook of Style ของนิตยสาร Esquire คืออันเนี้ยมันจะออกแนวสมัยใหม่หน่อยแล้วก็จะไม่ค่อย traditional ครับเหมือนกับ 2-3 เล่มแรกคือมันเป็นการให้คำแนะนำเหมือนแบบเวลาเราอ่าน Esquire เลยฮะก็เพลินๆแต่จริงๆแล้วนอกจากเล่มนี้แล้วเนี่ย Esquire เองนะครับเขามี Style Manual ที่ออกมาเรื่อยๆปีละครั้ง2ครั้งนะครับชื่อว่า The Big Black Book นะฮะคือไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีอยู่ไหมนะครับก็ลองไปตามอ่านดูได้นะเพลินมากอ่าน Esquireหนังสืออีกแคตตากรีหนึ่งที่ผมโปรดปรานมากเลยนะฮะคือพวกหนังสือ history หรือว่าหนังสือการให้ข้อมูลแฟชั่นในแง่มุมต่างๆนะครับเล่มแรกเล่มนี้สุดยอดผมชอบมากๆเล่มนี้คือ A History of Men Fashion นะฮะเขียนโดย Farid Chennoul คือผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะขอโทษจริงๆคือเล่มนี้นะครับขึ้นหิ้งของจริงเลยฮะตีพิมพ์เมื่อประมาณปี1993นะครับตอนนี้นะก็กลายเป็นหนังสือที่หายากแล้วนะแล้วก็ขายกันแพงมากเล่มนี้ไม่ใช่ของผมนะฮะรุ่นพี่ที่เคารพท่านหนึ่งเนี่ยเขาให้มายืมมาศึกษานะครับแล้วก็ผมพบว่าเฮ้ยสุดยอดมากตรงที่ว่ามันเป็นหนังสือประวัติศาสตร์การแต่งกายที่ย้อนไปตั้งแต่ปี1760นะครับสมัยนั้นเนี่ยคนยังใส่ฟ็อกโค้ทกันอยู่เลยและด้วยความที่เล่มนี้คนเขียนเป็นคนฝรั่งเศสเนาะมันเลยกลายเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ที่อ้างอิงข้อมูลจากฝั่งฝรั่งเศสเยอะมากในเล่มนี้มีเรื่องของ French Revolution นะฮะอยู่ในนี้มีแฟชั่นซีนจากทางฝั่งปารีสไปเปรียบเทียบกับทางฝั่งอังกฤษมีการกล่าวถึงเรื่องลึกๆอย่างเช่นเรื่องจุดเริ่มต้นของการสร้าง tailoring system ซึ่ง tailoring system เนี่ยคือหมายถึงระบบที่ช่างตัดเสื้อใช้ในการตัดเสื้อนะครับผมถ้าพูดง่ายๆแบบบ้านๆเลยนะก็คือว่าหลังจากที่ช่างเนี่ยวัดตัวเราเสร็จแล้วถูกไหมฮะเขาก็จะเอาพวกตัวเลขเหล่านั้นนะครับไปเข้าสูตรเพื่อสร้างดราฟต์ออกมาเนาะซึ่งสูตรเหล่านั้นน่ะมันจะขึ้นอยู่กับระบบหรือว่าซิสเต็มที่เขาใช้จริงๆมันมีลึกกว่านี้มากนะเพราะจริงๆแล้วตัวซิสเต็มเนี่ยมันไม่ได้กำหนดแค่ว่าเอาตัวเลขที่วัดได้เนี่ยไปใช้ยังไงนะแต่ว่ามันยังกำหนดไปถึงวิธีการทำงานของช่างด้วยอย่างเช่นการวัดตัวการดู figuration หรือว่าการทำ judgment ต่างๆเนาะ
พูดง่ายๆนะก็คือว่าแต่ละระบบเนี่ยก็จะมีวิธีวัดตัวที่ต่างกันด้วยซึ่งไอเรื่อง tiering system เนี่ยมันเป็นประเด็นเนาะที่ผมอยากจะพูดมากๆนะครับรอ EP หน้าแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะมาแชร์ข้อมูลให้ฟังกันอย่างละเอียดเลยนะครับและที่น่าประทับใจมากเนี่ยคือหนังสือเล่มนี้มีการกล่าวถึงต้นตอของมันด้วยนะฮะข้อมูลของหนังสือเล่มนี้นะครับครอบคลุมตั้งแต่ปี 1769 ไปจนถึงปีประมาณ 1993 นะฮะคือเราจะเห็นเลยว่ากว่าที่จะเป็นสูตรอย่างที่เราใส่กันในทุกวันนี้นะฮะมันผ่านอะไรมาบ้างเนาะแล้วก็จะเห็นได้เลยครับว่าแม้แต่สไตล์การแต่งตัวแบบใส่สูทผูกไทอย่างเงี้ยครับผมที่ปัจจุบันเราเรียกกันรวมๆว่าคลาสสิกเมนส์แวร์เนี่ยฮะมันก็เป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับอย่างที่ผมเคยพูดไว้แล้วฮะใน Style Opinion EP 0เนาะว่าสูทเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่คงที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดมันคือแฟชั่นอย่างหนึ่งนะครับไปดูสิฮะว่าแบบอย่างยุค 20 เนี่ยเรามี Oxford Bag ใช่ไหมขาใหญ่มากหรืออย่างยุค 30 เนี่ยมันคือสมัยที่เรายกให้มันเป็นยุคทองเนาะอย่างยุค 40 มันมีสูทที่แบบใหญ่ๆขนดำใส่อย่างยุค 60 เนี้ยมันก็มีปีแอร์คาแดงนะครับมีสูทที่มันสลีกแฟชั่นไหล่ที่แคบหน่อยตัวยาวทรงกางเกงแบบซิก้าเหมือนนักร้องฝรั่งเศสยุคเก่าอย่างยุค 70 มันคือสุดยอดของความแฟร์เลยฮะอย่างยุค 80 เนี่ยก็จะมี power suit ในทรงอย่างเช่นพวก Hugo Boss หรือทรงซิลูเอตใหญ่แต่ว่าพริ้วหน่อยอย่าง Armani เซ็กซี่แบบอเมริกันจิกโกโลเลยครับไปจนถึงยุค 90 ที่เราหลายคนเกิดทันนี่ก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันก็ไม่ได้แย่เลยฮะเล่มนี้เนี่ยรวมภาพหายากไว้เยอะมากนะครับแล้วก็รีเสิร์ชเนี่ยสุดยอดมากๆชั้นครูเลยฮะคือแนะนำให้เก็บเอาไว้เลยนะถ้าเกิดว่าหาได้แล้วก็ทุนทรัพย์เป็นใจนะครับอีกเล่มนะฮะสายประวัติศาสตร์น่าถูกใจก็คือชาร์ปสูตรนะครับเขียนโดยเอริกมัสเกรดนะฮะคือเล่มนี้เนี่ยต่างจากเล่มที่แล้วเนี่ยคือมันเป็นการรวมบทความที่วิเคราะห์สูตรในประเด็นต่างๆนะครับอย่างเช่นมีการถกกันในเรื่องเส้นบางๆระหว่างความอนุรักษ์นิยมกับความแฟชั่นเนาะที่สูตรเนี่ยมันมีการข้ามเส้นไปมาอยู่เสมอแหละตั้งแต่อดีตแล้วมีการถกกันเรื่องของบาลานซ์มีการถกกันเรื่องสูตรในสไตล์ต่างๆอย่างเช่นอิตาลีฝรั่งเศสอเมริกานะครับพัฒนาการของสูตรในวงการดนตรีแล้วก็วงการภาพยนตร์แล้วก็มีการจำแนกสูตรในยุคต่างๆให้ดูด้วยนะครับดีเลยเล่มนี้หาไม่ยากแล้วก็ราคาไม่แพงอ่านง่ายฮะต่อมาเล่มนี้นะครับผมอเมโตรานะฮะเขียนโดยW. David Marks นะครับคือเล่มนี้เนี่ยผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับในคลิป From Japan with Love เนาะซึ่งในคลิปนั้นผมก็บอกชัดเจนแล้วว่าข้อมูลในส่วนที่เป็นของ Japanese Ivy เนี่ยครับมีหลายส่วนมากๆเลยนะที่อ้างอิงจากเล่มนี้นะครับแต่ไม่ทั้งหมดนะฮะเพราะว่าจริงๆในเล่มนี้เนี่ยนอกจาก Japanese Ivy แล้วนะครับมันมีการพูดถึงวัฒนธรรมยีนญี่ปุ่นมีการพูดถึงวัฒนธรรมของแบบนักเลงเด็กนักเลงญี่ปุ่นพวกซูปาริอย่างเงี้ยครับมีการพูดถึง rock and roll แจ็คเก็ตหนังฮิปปี้เนาะคือมันมีอีกเยอะมากเลยที่เราไม่ได้กล่าวถึงนะครับแล้วก็แม้แต่แบรนด์ใหญ่ๆอย่างเช่นเรื่องของ Beams หรือว่า United Arrow เนี่ยก็มีการพูดถึงในเล่มนี้ด้วยนะฮะสาวกญี่ปุ่นแล้วก็แฟชั่นอเมริกันเนี่ยคือผมว่าต้องอ่านเลยนะเล่มนี้เพราะว่ามันเป็นการทำรีเสิร์ชที่โหดมากๆนะครับแล้วคุณจะเห็นภาพเลยว่าวัฒนธรรมของอเมริกาเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคนญี่ปุ่นยังไงบ้างโอเคอีกเล่มจะนิชขึ้นมาหน่อยนะครับเล่มนี้ฮะ What Artists Wear นะครับเขียนโดยชาลีพอตเตอร์ก็คือตามชื่อเลยครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยคือการศึกษาว่าศิลปินใช้เสื้อผ้าเป็นเครื่องมือในการสร้างงานศิลปะยังไงนะฮะคือหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำคลิป Artist Style ข้อสังเกตเชิงสไตล์จาก10ศิลปินดังเลยนะครับแต่ว่าบอกไว้เลยนะครับว่าศิลปินที่ผมเลือกมาวิเคราะห์ในคลิปเนี่ยจะไม่ซ้ำกับในเล่มนี้นะแล้วก็การตีประเด็นเนี่ยก็ต่างกันฮะคือเล่มนี้ครับเป็นแค่แรงบันดาลใจให้เลือกประเด็นนี้มาทำเฉยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการอ้างอิงข้อมูลใดทั้งสิ้นถ้าเกิดสนใจก็ไปชมกันได้นะครับคลิป Artist Style ข้อสังเกตเชิงสไตล์จาก10ศิลปินดังในช่อง Americano Taste นี่เองนะครับกลับมาที่เล่มนี้นะครับผมความน่าสนใจเนี่ยคือศิลปินส่วนใหญ่เล่มนี้ฮะส่วนใหญ่จะเป็นศิลปินสมัยใหม่หรือว่าศิลปินร่วมสมัยเนาะโดยตัวชาลีพอตเตอร์เองนะครับวิเคราะห์พวกเขาตามประเภทเสื้อผ้าที่เขาใส่อย่างเช่นการใส่สูทของฟรีดาคาโลอย่างเงี้ยครับไปจนถึงของชองมิเชลบาสเกียสนะหรือว่าวิธีการแต่งตัวของโจเซฟบอยส์นะฮะคือไอคอนิกมากนะคือเขาจะใส่แค่แบบเสื้อขาวเสื้อกั๊กหน้าตกปลาแล้วก็กางเกงยีนคือแต่งเป็นยูนิฟอร์มเลยแล้วมีหมวกด้วยแต่สิ่งที่ผมชอบในหนังสือเล่มนี้มากๆนะฮะคือผู้เขียนเนี่ยเขาพุ่งประเด็นนะครับไปที่บทบาทของเสื้อผ้าในเชิงศิลปะมันมีประเด็นหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะคือศิลปินหลายคนเนี่ยใช้เสื้อผ้าเพื่อเข้าถึงบทบาทที่เขาอยากจะเป็นนะครับ
โดยเฉพาะในงาน performing art คือมันมีงานหนึ่งในยุคประมาณ 70 นะฮะ มีศิลปินหญิงคนหนึ่งนะครับ ชื่อลินเฮิร์ชแมนลีซันนะครับ คือเธอเนี่ยทำ performing art ชิ้นหนึ่งด้วยการเปลี่ยนลุคเนาะ เปลี่ยนชื่อสวมบทบาทเลยจากลีซันเนี่ยเป็นโรเบต้าเบียดมอร์เนาะ มันเป็นคาแรคเตอร์สมมุตินะครับที่เธอสร้างขึ้นมาเองนะฮะ โดยลุคของโรเบต้าเนี่ยเธอจะใส่เสื้อตัวเดิมเลยคือมันมีสไตล์ที่ชัดเจนมากๆอะแล้วก็เธอทำอย่างนั้นนะครับอยู่ 5 ปีนะคืองานชิ้นเนี้ยมันเป็น performing art แบบ real time นะฮะมันสมจริงถึงขนาดที่ว่าโรเบต้าเนี่ยใช้ชีวิตอย่างคนปกติเลยครับไปออกเดทไปเรียนไปพบจิตแพทย์เนาะโดยตัวหมอเองเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยนะฮะว่าคนที่เขาให้คำปรึกษาเนี่ยจริงๆแล้วคือ artwork อย่างหนึ่งที่ตัวของ Hirschman Leeson เนี่ยเป็นคนทำคือมันแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งครับว่าการ performance เนี่ยฮะมันคือ state of mind ครับมันไม่สำคัญหรอกครับว่ามันจะมีคนดูงานชิ้นนี้หรือเปล่าหรือว่ามันจะมีคนสังเกตหรือเปล่าว่าตัวของ Hirschman เองเนี่ยเขากำลังทำงานอาร์ตอยู่แต่ที่มันสำคัญกว่าเนี่ยคือเราในฐานะผู้แสดงนะฮะรู้สึกถึงมันหรือเปล่าผมว่ามันเหมือนการแต่งตัวเลยครับคือการที่เราจะเลือกใส่บางชุดเนี่ยหรือว่าบางยูนิฟอร์มเนี่ยฮะมันคือการบ่งบอกเป็นในครับมันคือเบาะแสมันคือการชี้นำตัวเองว่าเรากำลังจะเข้าคาแรคเตอร์นั้นแล้วอย่างเช่นวันนี้ผมไปงานจริงจังใช่ไหมผมก็อยากจะทรีตตัวเองที่มันจริงจังหน่อยผมก็เลือกที่จะใส่สูทผูกไทหรือว่าแต่งตัวให้มันจริงจังขึ้นคือมันเป็นการเหมือนเตรียมความรู้สึกก่อนไปพบกับสถานการณ์จริงนะครับและความรู้สึกที่ผมมีต่อตัวเองในวันนั้นเนี่ยผมก็จะวางตัวจริงจังขึ้นตามดีกรีของเสื้อผ้าที่ใส่ด้วยนะฮะคือผมพบว่าตัวเองเนี่ยก็รู้สึกแบบนั้นนะฮะส่วนคนอื่นเนี่ยจะรู้สึกถึงความจริงจังของเราหรือเปล่าเนี่ยมันไม่สำคัญหรอกครับสำคัญที่ผมเนี่ยรู้สึกกับตัวเองในบทบาทนั้นนั่นต่างหากคือ state of mind ฮะคืออยากให้ได้ไปลองอ่านเรื่องนี้กันมากๆในเล่มนี้นะครับต่อมา3เล่มนี้นะครับขอพูดรวมๆไปเลยแล้วกันนะฮะเล่มแรกนะครับ Men of Style นะครับเขียนโดยจอร์จซิมเนาะเล่มนี้เนี่ยให้คอนเซปต์เรื่อง personal style กับผมได้ชัดเจนมากๆนะฮะคือเขาวิเคราะห์สไตล์ของไอคอนหลายคนในหลายวงการนะครับอย่างเช่นวินสตันเชอร์ชิลล์มีจอห์นนี่แคชเดวิดโบอีนะครับเซซิลเบตันมาร์คทเวนเงี้ยมาเชโลมาสเปียนีนะครับแล้วก็แอนดี้วอร์ฮอลและอีกหลายๆคนเลยคือมันยืนยันเลยครับว่าคนที่มีสไตล์เป็นของตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วไม่ว่าเขาจะใส่ชุดอะไรไม่ว่าจะใส่สูทผูกไทยันใส่ขาสั้นนะฮะเขาก็จะทำให้มันเป็นของเขาได้อย่างแท้จริงนะครับอย่างเช่นแบบมาลเดวิสเนี่ยใส่แจ็คเก็ตบุ๊กผูกไทแบบไอวี่เลยแต่ว่าทำไมเขาไม่ดูเหมือนไอวี่ลีคนอื่นๆนะฮะเพราะว่านั่นคือมาลเดวิสครับคาแรคเตอร์ของเขาเนี่ยมันเอาเสื้อผ้าอยู่อ่านแล้วทำความเข้าใจกับมันให้ดีๆครับผมมันจะให้คอนเซ็ปต์ในการค้นหา personal style ให้กับคุณได้เลยนะครับต่อมานะครับ Icon of Men Style เขียนโดยจอร์จซิมเหมือนกันฮะคือเล่มที่แล้วเนี่ยโฟกัสที่คนใช่ไหมครับแต่เล่มนี้เนี่ยโฟกัสที่ของมันเป็นบทความที่ให้ข้อมูลเรื่องคลาสสิกไอเทมของ menswear นะครับผมได้ดีเลยคนที่อยากรู้เกี่ยวกับสิ่งของบางอย่างอย่างเช่นพวกความเป็นมาของ trench coat bomber jacket ปาก้าเสื้อยืดขาวไปจนถึงแซ็กสูทเล่มนี้มันเป็นการปูพื้นฐานที่ดีเลยนะครับคือผมเนี่ยชอบที่เขาพูดถึงผลกระทบที่มันมีต่อประวัติศาสตร์โลกด้วยอย่างเช่นสงครามเวียดนามไปจนถึงพวกซับคัลเจอร์ต่างๆอย่างเช่นวัฒนธรรมมอดของอังกฤษในยุคประมาณ 50-60 เนาะมันทำให้เราเลือกใส่เสื้อผ้าเนี่ยได้อย่างเข้าใจในยุคสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วนะครับคอวินเทจเนี่ยน่าจะถูกใจเล่มนี้กันนะฮะวินเทจเมนส์แวร์เนาะเขียนโดยจอร์จซิมเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเขามีทีมงานมาด้วยอีก2คนคือดักลาสกันนะครับกับโรลี่ลักเก็ตนะฮะคือเล่มนี้เนี่ยเขาจะพาไปดูอาร์ไคฟ์ที่ชิ้นวินเทจหายากเลยบางชิ้นเนี่ยคือขึ้นมิวเซียมได้เลยนะมันมีตั้งแต่เบลเซอร์ของชมรมต่อยมวยในมหาลัยช่วงยุคประมาณ1930นะครับไปจนถึงชุดพนักงานดับเพลิงฝรั่งเศสช่วงยุคประมาณ 1,900 เนาะหรือเสื้อที่เป็น CC41 นะครับในช่วงที่เรามีการ control commodity ประมาณช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็มีนะฮะซึ่งผมเนี่ยเคยพูดเรื่องนี้ครับไปแล้วเนาะในคลิป Vintage Military Talk นะฮะแฟชั่นพลเรือนสมัยสงครามโลกครั้งที่2ลองตามไปดูกันได้นะครับผมมันเป็นการพูดถึงแฟชั่นของคนในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ในสมัยที่มีการจำกัดผ้าแล้วก็เรื่องของวัตถุดิบต่างๆในการทำเสื้อผ้าเพราะว่าต้องเอาไปใช้ในการสงครามเป็นหลักนั่นเองนะครับมาถึงเล่มนี้ที่ผมยกให้เป็นเล่มที่เปิดโลกในการพลิกแพลงสไตล์ของผมเลยนะเล่มนี้เลยฮะ Fantastic Man ครับ
จริงๆแล้วมันเป็นแมกกาซีนนะแมกกาซีนแฟชั่นที่ผมชอบที่สุดเลยละเล่มนี้นะฮะมันเป็นการรวมบทสัมภาษณ์บุคคลสุดอัศจรรย์ในรอบ10 ปีนะฮะดูแต่ละคนนะครับอย่างเช่นแบบเฮลมุตแลงอีวานแม็กเกรเกอร์นะครับไบรอันเฟอร์รี่ไอเว่ยเว่ยตอมบราวน์อย่างเงี้ยคือเล่มนี้ผมถือว่าเป็นอาจารย์ผมเลยนะทั้งในเรื่องของแนวทางการเขียนบทสัมภาษณ์ในสมัยที่ผมยังเป็นนักเขียนอยู่ผมก็เรียนรู้จากเล่มนี้นะครับหรือว่าวิธีคิดในการทำสไตลิ่งที่นอกเหนือไปจากขนบเนี่ยผมก็เรียนรู้จากมันสไตลิ่งช็อตของเล่มนี้คือสุดยอดเลยนะคือมันนิ่งฮะแต่ว่ามันลึกมากคือคุณอาจจะรู้สึกว่ามันดูง่ายๆนะแต่ว่าไอ้ความง่ายที่มีกลิ่นแบบนี้เนี่ยฮะมันทำยากกว่าการประโคมใส่สีสันเข้าไปมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบทสัมภาษณ์เนี่ยเท่มากสนุกมากแล้วก็เล่าเรื่องได้อย่างเร้าใจมากๆนะฮะคือมันไม่ใช่แค่การถามตอบนะครับแต่ว่ามันมีการบรรยายบรรยากาศว่าในวันนั้นเนี่ยเขาใส่อะไร body language ของเขาเป็นยังไงมันคือการสังเกตคนจริงๆนะฮะไม่ใช่แค่การถามมาต่อไปเนาะแล้วก็คำตอบของแต่ละคนเนี่ยก็มีลูกล่อลูกชนมากๆนะครับสมกับสโลแกนของนิตยสารเล่มนี้เลยนะครับคือ Fantastic Man Men of Great Style and Substance นะฮะคือตัวตนเนี่ยมันสำคัญพอกันกับสไตล์นั่นแหละครับโอเคอีก2เล่มแล้วกันนะครับ A Man and His Watch นะฮะเล่มนี้กับ Aloha 2เล่มนี้ค่อนข้างเฉพาะทางนะฮะคือเล่มนี้เป็นหนังสือที่รวมนาฬิกาของบุคคลสำคัญต่างๆเนาะอย่างเช่นแบบเดโทนาของพอล นิวแมนหรือว่านาฬิกาที่เอลวิส เพรสลีย์นะครับมอบให้กับผู้ช่วยของเขาอย่างเงี้ยคือทางผู้เขียนเนี่ยเขายังบุกนะครับไปที่อาร์ไคฟ์เก่าของพวกแบรนด์นาฬิกาด้วยนะอย่างพวกคาร์เทียหรือว่าโอเมก้าหรือหลายแบรนด์นะครับภาพสวยมากๆเลยฮะแล้วก็ที่กินใจมากเนี่ยคือเนื้อหานะที่ว่านาฬิกาเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงบุคลิกแล้วก็ชีวิตของคนใส่ได้เสมอนะครับผมคือสำหรับผมมันเป็นความอิ่มเอมใจมากๆนะฮะที่เวลาเราเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยใช้ของสิ่งหนึ่งอย่างยาวนานตราบชั่วชีวิตของเขาอะซึ่งนาฬิกาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะแล้วก็มันเป็นไลฟ์ไทม์ไอเทมจริงๆนะครับส่วนอีกเล่มนึงเลยที่คอฮาวายเนี่ยพลาดไม่ได้เลยฮะเล่มนี้นะครับคือรวมประวัติศาสตร์ฮาวายจากถิ่นกำเนิดเลยนะมันมีการบอกหมดเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนฮาวายแต่งตัวยังไงไปจนถึงเรื่องวิวัฒนาการของเสื้อฮาวายจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะมีทุกอย่างที่คนรักฮาวายอยากจะเห็นนะครับเนี่ยห้องเสื้อมูซาชิยะหรือว่าพวกอาร์ไคฟ์ภาพเสื้อฮาวายหายากคือถ้าพ่อค้าได้เล่มนี้ไปนี่คือยิ้มเลยฮะหนังสืออีกประเภทนะที่ผมชอบอ่านมากๆเลยนะครับคือพวกหนังสือแพทเทิร์นแล้วก็พวก tailoring system ในยุคต่างๆนะครับคำถามคือเราในฐานะของคนที่ไม่ใช่ช่างนะฮะจะได้อะไรจากการอ่านหนังสือแพทเทิร์นหรือว่าพวก tailoring system ที่ช่างเอาไว้ศึกษาคำตอบก็คือใจเขาใจเรานะครับคือเมื่อคนใส่สูทเนี่ยพยายามมองสูทในมุมของคนทำสูทแล้วเนี่ยฮะประสบการณ์ตรงของผมเลยนะหลังจากที่ศึกษาเรื่องพวกนี้มาฮะคือมันทำให้ผมเข้าใจช่างมากขึ้นนะแล้วก็เอาแต่ใจน้อยลงคือบางครั้งเนี่ยที่ช่างบอกว่าไม่แนะนำให้แก้ตรงนี้เพราะว่ามันอาจจะไปกระทบกับอีกจุดทั้งนั้นที่เราเห็นกับตาแล้วก็ตัดสินด้วยความรู้ที่ไม่ค่อยมีนะครับว่าก็เห็นกันอยู่ว่าทำได้ถูกไหมฮะแต่เมื่อผมเนี่ยมีความรู้มากขึ้นเนาะคือมันทำให้เห็นภาพใหญ่มากขึ้นนะครับว่าทำไมเขาถึงแนะนำแบบนั้นผมว่าไม่ผิดเลยครับที่เราจะบอกความต้องการของเราออกไปตรงๆนะว่าเราต้องการอะไรแต่ก่อนที่เราจะวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าตัดสินว่าช่างคนนี้เก่งไม่เก่งหรือว่าตัดสวยหรือไม่สวยเนี่ยผมว่ามันจำเป็นมากนะครับที่เราจะต้องมีความรู้ในสิ่งนั้นซะก่อนผมไม่ได้ respect คนที่อายุนะครับแต่ว่าผม respect คนที่อายุงาน respect ที่เขาทำมาก่อนการศึกษาศาสตร์ของเทเลอร์ในมุมนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจช่างมากขึ้นนะครับว่ากว่าสูตรที่คุณใส่จะเสร็จเนี่ยเขาต้องจ่ายมันด้วยค่าประสบการณ์ที่แพงแค่ไหนนะครับจริงๆแล้วผมมีหลายเล่มมากๆนะแต่ว่าจะเอามาเล่าให้ฟังในคลิปเรื่อง tailoring system ในอนาคตนะฮะเอาเป็นเล่มนี้ก่อนนะครับ making the cut เขียนโดย Richard Anderson นะฮะซึ่งตัว Richard Anderson เองเนี่ยเขาเป็น master cutter นะครับแล้วก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งห้องเสื้อ Richard Anderson ซึ่งปัจจุบันก็ตั้งอยู่ที่ซาวิโรนั่นเองนะฮะคือก่อนหน้านั้น Richard Anderson เนี่ยเขาเคยฝึกที่ Huntsman มาก่อนนะครับตัว Richard เองเนี่ยเขาจะเล่าเบื้องหลังของสูตรตัวสำคัญของเขาแต่ละตัวไม่ต้องกังวลนะครับเขาเล่าเป็นภาษาคนนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่ภาษาช่าง
ดังนั้นเล่มนี้เนี่ยไม่มีแพทเทิร์นอะไรให้คุณดูด้วยฮะแต่ว่ามันเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ถ่ายทอดความรู้จากคนที่ทำงานที่ซาบิโรมาค่อนชีวิตถ้าอยากรู้เบื้องหลังว่าคัตเตอร์แล้วก็เทเลอร์เนี่ยเขาทำงานยังไงเขาเอาตัวเลขที่วัดเนี่ยไปใช้ยังไงลองอ่านแค่บทแรกของเล่มนี้ก็ได้นะครับแม้ว่ามันจะเป็นการให้ข้อมูลแค่โดยสังเขปเนาะแต่ว่าคุณเนี่ยก็จะเห็นภาพมากขึ้นแหละว่าเบื้องหลังของสายวัดและก็สายตาช่างเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างส่วนเล่มอื่นๆนะฮะจะเป็นหนังสือ Pattern หรือว่า Tailoring System ที่ซับซ้อนขึ้นนะฮะมันมีหลายเล่มเลยที่ผมชอบนะอย่างเช่น Modern Tailor Outfitter and Clothier ของสำนัก Tailor and Cutter อังกฤษนะครับหรือว่าอีกเล่ม The Blue Books of Men Tailoring หรือว่าอีกเล่มหนึ่งThornton Sectional System ซึ่งเป็น System ที่ Richard Anderson เนี่ยบอกเองนะว่าห้องเสื้อ Huntsman เนี่ยใช้ System นี้แล้วก็อีกหลายๆเล่มเลยฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในตอนหน้าแล้วกันนะครับหนังสือพวกนี้เนี่ยมันต้องตีความกันเยอะมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นข้อมูลจากโลกเก่าจริงๆนะฮะหนังสือประเภทสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจในสไตล์นะคือหนังสือชีวประวัติหนังสือประวัติศาสตร์หรือหนังสืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สไตล์แมนนวลครับคือมันอาจจะฟังดูย้อนแย้งนะฮะแต่ว่าจริงเลยครับคืออย่างน้อยที่ผมเจอเองกับตัวนะฮะคือเมื่อเวลาผมอ่านหนังสือที่เป็นแบบสไตล์แมนนวลไปสักพักแล้วเนี่ยจนมีความรู้พอที่จะต่อยอดเองได้แล้วเนี่ยฮะก็เริ่มพบว่าทุกเล่มเนี่ยมันจะคล้ายๆกันแหละครับดังนั้นแล้วเนี่ยผมจึงเริ่มไปศึกษาจากชีวิตของคนคนนั้นจริงๆเช่นสมมุตินะผมอยากจะเข้าใจสไตล์ของแอนดี้วอร์ฮอลหนังสือสไตล์แมนนวลเนี่ยก็อาจจะบอกว่าโอเคแอนดี้วอร์ฮอลเนี่ยก็สวมเชิ้ตบัตตันดาวของ Brooks Brothers นะครับชอบผูก regimental tie แล้วก็ใส่กับยีน Levi 501ที่ว่ากันว่ายีนตัวนี้ไปแก้ทรงที่ซาบิโรเนาะหรือไม่แอนดี้เนี่ยก็จะชอบเอาพวกแจ็คเก็ตทักซิโดเนี่ยครับมาใส่แบบแคชชวลอย่างเช่นใส่กับเสื้อคอเต่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ใช่นะฮะแต่นั่นมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งและหลายเล่มก็เขียนแบบนั้นนะฮะแต่ที่ผมอยากรู้มากกว่านั้นคือแล้วจริงๆแล้วตัวเขาเนี่ยคิดอะไรเนาะใช้ชีวิตยังไงก็เลยไปอ่านไดอารี่ของเขาเลยครับวิธีศึกษาสไตล์ง่ายๆก็คือไปดูไดอารี่ของเขาเลยอย่างเช่นในเล่มนี้ก็จะมีภาพถ่ายจริงนะครับอย่างเช่นภาพนี้แอนดี้วอร์ฮอลรอยฮาวสตันกับวิกเตอร์อูโก้เนี่ยมันคือเหตุการณ์จริงมันไม่ใช่ในหนังมันเป็นสไตล์ที่เกิดขึ้นจริงๆไม่ได้เกิดขึ้นในกองถ่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือเราจะได้อ่านความคิดของแอนดี้ด้วยนั่นต่างหากคือสไตล์จริงๆหรือว่าอย่างเล่มนี้ฮะไทยกับสงครามโลกครั้งที่2เล่มนี้นะครับเขียนโดยศาสตราจารย์ดิเรกชัยนามคือเขาเป็นนักการเมืองในฝั่งคณะราษฎรนะฮะเล่มนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับการแต่งตัวเลยมันเป็นหนังสือประวัติศาสตร์นะครับแต่ดูนี่ฮะภาพคณะรัฐมนตรีสมัยพันเอกหลวงพิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับนี่ปี2481รูปนี้เนี่ยมีอาจารย์ปรีดีด้วยถ้าอยากเห็นว่ารัฐมนตรีของไทยสมัยก่อนแต่งตัวยังไงนี่ฮะสูทขาวแบบเดย์ไทม์ภาพจริงชัดเจนเลยและนี่อีกภาพนะฮะสังเกตเดรฟบนสูทของนายพลนากามุระคนซ้ายสุดนะครับแล้วก็สูทของอาจารย์ดิเรกคนขวาสุดดูนะฮะหรืออย่างนี้ภาพซิงเกิลเบรสนะครับปกพีคดูซิลูเอตสูทนะครับช่างสมัยนี้ไม่ค่อยมีใครทำแบบนี้แล้วหรือว่าอย่างนี้ครับสง่างามมากรัฐบาลอังกฤษเลี้ยงอาหารค่ำให้ศาสตราจารย์ดิเลกที่โรงแรมซาวอยก่อนเดินทางกลับประเทศไทยนะครับศาสตราจารย์ในชุดทักซิโดที่ทรงสวยมากๆนะฮะแล้วก็ลองดูทรงกางเกงนะครับใหญ่แบบสมัยก่อนเลยใส่ทักซิโดยังไงให้อิเลแกนต์นี่ไงครับดูภาพจริงเลยคือเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมฮะว่าผมกำลังพูดถึงอะไรเนาะหรือว่าอย่างอีกเล่มหนึ่งยกตัวอย่างอีกเล่มหนึ่งปิกัสโซเนี่ยคือไม่มีใครมาบรรยายหรอกครับว่าปิกัสโซเนี่ยแต่งตัวยังไงเนาะแต่เราเอาความรู้พื้นฐานที่เรามีเนี่ยมาวิเคราะห์ภาพได้เลยครับผมอย่างในภาพนี้เนี่ยแจ็คเก็ตไม่มีลาเพลเนาะที่ต่อมาพวกปีแอร์การ์แดงในยุคประมาณ60เนี่ยก็ทำนะมันเป็นเอสเตติกแบบที่เป็นฝรั่งเศสมากๆนะครับอย่างตัวเนี้ยเป็นอันสตรัคเจอร์ด้วยและเนี่ยคือภาพจริงนะฮะเห็นได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยปิกัสโซเนี่ยใช้ชีวิตยังไงแล้วก็แต่งตัวยังไงหรืออย่างเล่มนี้นะครับบทสัมภาษณ์ของอารงค์วงศ์สวรรค์สัมภาษณ์โดยคุณวรพจน์พันพงศ์นะฮะคือเราจะเห็นความเก๋าของอารงค์เนี่ยผ่านคำสัมภาษณ์เลยนะครับทัศนคติเนี่ยคือเรื่องสำคัญมากในการสร้างสไตล์นะแล้วก็ดูนี่ฮะเหยี่ยวฮิปปี้รงค์วงศ์สวรรค์ในอเมริกาคือเขาเป็นนักเขียนไทยคนแรกนะครับที่รัฐบาลออกวีซ่าเจอร์นัลลิสต์ให้นะฮะสไตล์เขาแบบไม่ธรรมดาเลย
มันยังมีอีกหลายเล่มนะครับผมรวมไปถึงหนังสืออย่างเช่นพวกHuman of New York เงี้ยครับหรือว่า Chinatown Pretty เงี้ยหรือว่าพวก Apartmento เงี้ยผมก็ชอบนะคือตัวผมเองเนี่ยชอบดูคนธรรมดาแต่งตัวนะผมชอบสไตล์ของคนธรรมดาที่สุดเลยฮะอย่างเช่นแบบสีสันจัดจ้านของลุงป้าใน Chinatown เนี่ยที่เขาแต่งแบบนี้โดยสัญชาตญาณนะครับหรือว่าคนบนท้องถนนในนิวยอร์กนะนครที่แต่งตัวกันมันที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเนี่ยคือจะมีอะไรบันเทิงแล้วก็ดูจริงไปมากกว่านี้อีกแต่ก็นั่นแหละครับทั้งหมดวันนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยฮะมันยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งของกลุ่มความรู้นะฮะแล้วก็แน่นอนว่าผมก็อ่านเล่มใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับคือการเรียนรู้เนี่ยมันไม่สิ้นสุดเลยเนาะดังนั้นสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้เนี่ยคือให้ใช้หนังสือเหล่านี้ฮะเป็นฐานความรู้เฉยๆนะครับอย่าเชื่อทุกเรื่องเนาะโปรดอ่านอย่างมีวิจารณญาณแล้วก็ที่สำคัญคืออ่านระหว่างบรรทัดให้แตกนะครับแล้วก็อย่าลืมเอาความรู้เหล่านี้เนี่ยมาประยุกต์ให้มันเข้ากับยุคสมัยด้วยนะฮะนั่นต่างหากครับคือวิธีจะสร้างสิ่งใหม่เนาะแล้วก็สร้างเอกลักษณ์ที่เป็นตัวเราได้จริงๆก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Americano Taste EP นี้นะฮะก็ค่อนข้างยาวเลยแต่ว่าก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยได้ประโยชน์จากหนังสือที่เราเอามาแนะนำกันในวันนี้จริงๆนะครับอย่าลืมว่าหนังสือมีไว้อ่านเนาะอ่านกันด้วยสร้างฐานความรู้เยอะแล้วก็อย่าลืมคิดต่อยอดเองด้วยตัวเองนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็จะเป็นกำลังใจให้กับทาง Americano Taste เป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ในคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ